สรุปเลยครับว่ามันเหมือนไข่ต้มที่บ้านไหม โอเค ฟัง นะ จากปากวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 4ที่เราอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วแหละเดี๋ยวไฟลท์ตอนประมาณทุ่มครึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนช่วงเช้าถึงบ่ายเรามีเวลาเที่ยวก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่อเลยครับมีลองคาเฟ่เดินตลอดแม่ตามครับตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะกลับขึ้นไปเก็บของแล้วก็อาบน้ำครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็เช็คเอาท์แล้วและตอนนี้เรากำลังขนของออกจากโรงแรมแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่อเลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ศูนย์อุตสาหกรรมทำร่มนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลยแล้วกันนะครับโอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่บ่อน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับโอ้ทุกท่านดูสิเนี่ยเห็นควันตรงนั้นไหมครับเนี่ยเป็นบ่อน้ำพุร้อนทุกคนที่มาที่บ่อน้ำพุร้อนส่วนใหญ่จะมาต้มไข่กันนะครับและนี่ก็จะมีกำหนดว่าเราจะต้มไข่นานแค่ไหนอุณหภูมิเดือดประมาณ105 องศาเซลเซียสนะครับอันนี้ก็คืออุณหภูมิน้ำที่ต่ำลงมาหน่อยประมาณ 45-50 องศาซึ่งคนที่มาก็จะมาแช่เท้าในบ่อน้ำพุร้อนนะครับก็จะแช่ขาลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวแช่แป๊บนึงถ่ายก่อนโอเคนะครับตอนนี้เราก็แช่เท้าลงในบ่อน้ำพุร้อนประมาณ 40-45 องศาเซลเซียสซึ่งโอ้ก็เหมือนอารมณ์เหมือนกับแช่ออนเซ็นเลยนะครับช่วยระบบร่างกายของเราตอนนี้เท้าของแต่ละคนเส้นเลือดก็ปูดขึ้นมาเลยเดี๋ยวแทนขอซุ่มก่อนขอซุ่มอันนั้นมาถ่ายรูปไว้หน่อยมาเส้นเลือดปูดไม่ต้องข้ามหรอกโอ้ยโอเคแค่นี้ก่อนดีกว่าครับเอาไว้เปิดเช็ดขายเราโอ้โหดูสิครับเท้าแดงแจ๋เลยโอเคนะครับขณะนี้น้องฟ้าใสก็จะไปต้มไข่ที่บ่อน้ำพุร้อนกันแล้วนะครับตอนนี้น้องฟ้าใสจะไปทำไข่ต้มนะโอเคนะครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่จุดต้มไข่แล้วนะครับฟ้าใสได้หยอดไข่ไปแล้ว2 ตะกร้าเดี๋ยวรอประมาณ 10-15 นาทีเดี๋ยวไข่ก็จะสุกได้ที่นะครับตอนนี้ไข่นกกระทาของหม่อมแม่ก็ได้ที่แล้วและคุณแทนจะไปเอาไข่นกกระทานะครับจริงโอ้ร้อนสินะร้อนอยู่แล้ว105 องศาเลยนะได้แล้วไข่นกกระทาของแม่เราก็ไม่ใช่หุ่นที่ทำตามหนูไปดูไข่หนูสิได้แล้วมั้งของยังตั้งเวลาไว้โอเคครับขณะนี้แม่กำลังชิมแบบไม่ใส่แม็กกี้นะครับรสชาติอร่อยมากค่ะโอเคนะครับตอนนี้หม่อมแม่กำลังจะกินไข่นกกระทาแบบใส่แม็กกี้นะครับหม่อมแม่กินเข้าไปแล้วครับ
รสชาติ อร่อยมากค่ะ โอเคครับตอนนี้ก็อีก 15 วินาทีไข่ไก่ของน้องฟ้าใสก็จะได้ที่แล้วพร้อมนะครับวิ่งหมูวิ่ง พร้อมเสร็จ นี่หม่อมแม่ก็ได้แกะให้น้องฟ้าใสได้รับประทานแล้ว ใส่แม็กกี้ไหม เนี่ย ขอมักกี้ รสชาติเป็นไงครับน้องฟ้าใส ร้อน เห็นครับคุณท่านแม่ก็ได้เหยาะแม็กกี้น้องฟ้าใสได้กินแล้ว ทำเอาไว้ปุ๊บ รสชาติเป็นไงครับน้องฟ้าใส ก็อร่อยดีนะ เมื่อวานนี้ บอกว่าต้มที่บ้านก็ได้ใช่ไหมสรุปสุดท้ายมันก็มาต้มไข่จนได้ มนุษย์พ่อได้แถความลับของมนุษย์แม่ครับ วันนี้เปลี่ยนคำพูดว่ามันไม่เหมือนไข่ต้มที่บ้านนะครับสรุปเลยครับว่ามันเหมือนไข่ต้มที่บ้านไหม โอเค ฟัง นะ จากปาก โอเคนะครับขณะนี้ท่านพ่อก็ได้เลาะเปลือกไข่นกกระทาตะกร้าหมายเลข 2เพื่อให้หม่อมแม่ได้กินอีกรอบหนึ่งครับรสชาติเป็นไงครับท่านแม่ อร่อยมาก โอเคนะครับตอนนี้ท่านแม่กับน้องฟ้าใสก็กินไข่นกกระทากับไข่ไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่อไปกินข้าวกลางวันเลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่ข้างในร้านก๋วยเตี๋ยวหลุดโล่งนะครับดูสิลูกค้าเยอะมากเลยครับตอนนี้เรามาอยู่ข้างในร้านก๋วยเตี๋ยวหลุดโล่งนะครับดูสิครับลูกค้าเยอะมากเลยครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วโอ้โหลูกค้าหายไปเยอะมากตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่อเลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้เรามาถึงที่สนามบินเชียงใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปในสนามบินกันเลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้เรามาพักกันอยู่ในลอนช์ของสายการบิน Bangkok Airways นะครับเดี๋ยวเราต้องนั่งอยู่ตรงนี้สักพักนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ไฟลท์ที่ผมจะขึ้นดีเลย์ประมาณ20นาทีที่รอไฟลท์เครื่องบินขึ้นคุณแทนก็กินป๊อปคอร์นหมดไปแล้ว2ห่อนะครับ4แล้วนี่นะครับขณะนี้เวลา1:04 นาทีเดี๋ยวเราจะไปที่เกตกันเลยแล้วกันนะครับโอเคนะครับขณะนี้เวลา1:30 นาทีเราขึ้นมาอยู่บนเครื่องบินแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปตามหาที่นั่งกันโอเคนะครับตอนนี้เราเข้ามานั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วเดี๋ยวเราจะออกเดินทางสู่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อที่จะกลับไปที่กรุงเทพกันเลยแล้วกันนะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันเลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้กระเป๋าของเรามาครบแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปที่ทางออกกันเลยนะครับตอนนี้ ท่านบังก็ได้รอเราอยู่ที่ประตู1นะครับตอนนี้เรากำลังจะไปที่ประตู1แล้วใน H1 ที่เราคิดถึงโอเคนะครับในที่สุดเราก็มาอยู่บนรถตู้คู่ใจของเราแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปในบ้านกันเลยโอเคนะครับสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยโอเคนะครับ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ